ทุกคนเชื่อไหมครับว่าตึกสวยๆที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ดูผ่านๆมันเหมือนกับตึกที่อยู่มาเป็นพันปีใช่ไหมครับแต่ความจริงแล้วเมื่อ100 ปีที่แล้วตรงที่ผมยืนอยู่ตรงนี้ที่นี่เคยถูกเรียกว่านรกบนดินเมืองนี้ครับครั้งหนึ่งเคยถูกลบหายไปจากแผนที่โลกด้วยระเบิดนับล้านลูกแต่ด้วยความหวังคนที่นี่เขาสร้างทั้งเมืองนี้กลับขึ้นมาใหม่แต่ความโหดร้ายในยุคนั้นไม่ได้มีเท่านี้ครับเพราะว่าเหตุการณ์ในครั้งนั้นเคยทำให้คนบาดเจ็บล้มตายสูญหายนับล้านชีวิตนี่ไงทุกคนอันนี้คือหลุมศพของทหารนะครับจริงๆที่เราบอกว่ามารบและแน่นอนนะครับว่าเพื่อรำลึกถึงเหตุการณ์นั้นที่นี่มีวิธีหนึ่งเรียกว่าการเป่าแตรที่ไม่เคยหยุดเป่ามาตลอด100 ปีและเมืองนี้ครับยังมีอีกหนึ่งประเพณีที่ทำร้ายจิตใจทาสแมวมากที่สุดในโลกครับคือพิธีการโยนแมวลงมาจากหอคอยและอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าจุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็คือหอคอยที่เขาใช้โยนน้องเหมียวเขาทำไปทำไมเมืองนี้ถึงได้มีเหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้เกิดขึ้นมาก่อนแล้วเมืองนี้ที่บอกว่าเป็นเมืองปลอมจริงหรือเปล่าทั้งหมดนี้จะไปหาคำตอบร่วมกันในอีเปอร์ประเทศเบลเยียมครับถ้าใครนะครับกำลังมีแพลนมาเที่ยวยุโรปแล้วก็ยังไม่มีวีซ่าแต่ว่าไม่อยากไปยื่นวีซ่าด้วยตัวเองสิวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับคือให้บริษัทที่รับทำวีซ่าจัดการนะครับข้อดีเลยคือจะช่วยลดความยุ่งยากของเรานะแล้วก็เพิ่มความมั่นใจในการยื่นวีซ่าด้วยอย่างทริปยุโรปรอบนี้นะครับเราให้ทาง Advice Education นะครับจัดการเรื่องวีซ่าเชงเก้นให้เลยนะซึ่งทาง Advice Education นะครับมีบริการทำวีซ่าท่องเที่ยวทั่วโลกแบบครบวงจรเลยตั้งแต่ให้คำปรึกษานะครับตรวจเอกสารยื่นวีซ่าและติดตามสถานะให้จนถึงตอนที่เราเนี่ยได้วีซ่าเลยนะนอกจากนี้นะครับถ้าใครมีแผนจะเรียนต่อต่างประเทศอยู่ด้วยนะที่นี่ก็เป็นศูนย์แนวการเรียนต่อต่างประเทศด้วยนะครับถ้าใครสนใจนะครับสามารถติดต่อได้เลยตามช่องทางออนไลน์และเบอร์โทรที่เราขึ้นให้อยู่ตอนนี้เลยสวัสดีครับทุกคนนะฮะตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศเบลเยียมนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยตอนนี้ที่แรกที่เรามาเนี่ยเราอยู่กันที่สุสานนะครับหลายคนจะงงว่าเอ้ยทำไมเราต้องมาสุสานแห่งนี้คือต้องบอกว่าเมืองที่เราจะไปวันนี้มันชื่อว่าเมืองอีเปอร์นะครับซึ่งในประวัติศาสตร์แล้วนะครับสงครามโลกครั้งที่1เมืองนี้มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นหนึ่งในเมืองที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสนามรบนะครับที่หนึ่งที่มีคนตายเยอะมากแล้วก็เมืองนี้เรียกได้ว่าเป็นทุ่งสังหารเลยดีกว่าเพราะว่าภายใต้พื้นดินของเมืองเนี่ยเขาบอกมีการสูญเสียเอาแบบที่พิสูจน์ไม่ได้นะแต่เขาว่ากันว่านับล้านคนนะฮะบางคนที่จมอยู่ใต้โคลนอะไรแบบต่างๆนะการที่ทุกคนจะเข้าใจเหตุการณ์ทั้งหมดได้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาทุกคนย้อนกลับไปฟังก่อนครับว่าที่เนี่ยมันเกิดสงครามอะไรขึ้นนะครับตอนสงครามโลกครั้งที่1ทำไมมันถึงสำคัญแล้วทำไมเราถึงต้องมาที่นี่ครับไปฟังอีเปอร์เนี่ยนะครับเป็นเมืองเล็กๆทางตะวันตกของเบลเยียมนะครับอยู่ไม่ไกลจากพรมแดนฝรั่งเศสมากทุกวันนี้ครับมีคนอาศัยอยู่ราวๆประมาณ 35,000 คนเองนะแต่ถ้าย้อนกลับไปในยุคกลางนะครับเมืองนี้นี่ต้องบอกเลยว่าถือว่าร่ำรวยมากครับเพราะว่าเป็นศูนย์กลางการค้าผ้าและขนสัตว์โดยเฉพาะงานทอผ้านะครับที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องฝีมือจริงๆแม้ตัวเมืองนะครับจะไม่ได้เลี้ยงแกะเองนะครับแต่ว่าเป็นจุดที่นำเข้าขนแกะคุณภาพดีจากอังกฤษแต่สิ่งที่ทำให้คนทั่วโลกรู้จักชื่ออีเปอร์มากที่สุดนะครับไม่ใช่เรื่องผ้าหรือว่าเรื่องเศรษฐกิจนะแต่เป็นเพราะว่าเมืองนี้เนี่ยเคยเป็นหนึ่งในสมรภูมิรบที่โหดร้ายที่สุดของสงครามโลกครั้งที่1ครับคือสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยต้องปูพื้นก่อนนะฮะกลับไปประมาณช่วงปี1914ถึง1918เนี่ยชนวนสำคัญครับเริ่มจากการลอบสังหารอาร์ชเดยุทฟรานเฟอร์ดินานด์นะครับรัชทายาทแห่งออสเตรียฮังการีทำให้ยุโรปนะครับถูกแบ่งออกเป็น2ฝ่ายครับคือมหาอำนาจกลางนำโดยเยอรมนีและฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยฝรั่งเศสและสหราชอาณาจักรครับแล้วไฟสงครามเนี่ยกระจายไปทั่วทวีปครับหนึ่งในนั้นคืออีเปอร์นั่นเองฮะคำถามคือทำไมเมืองเล็กๆแห่งนี้ถึงสำคัญนะครับเพราะว่าเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เยอรมันนะครับต้องการยึดเพื่อตัดเส้นทางลำเลียงของอังกฤษนั่นเองครับทำให้เกิดการรบครับยืดเยื้อกว่า4 ปีและคาดว่ามีผู้เสียชีวิตนะครับรวมบาดเจ็บอะไรทั้งหมดแล้วเนี่ยนะประมาณ1 ล้านคนเลยนะครับซึ่งถ้าพูดถึงสมรภูมิที่นองเลือดที่สุดในพื้นที่นี้ครับคงหนีไม่พ้นยุทธการครั้งที่3ครับปี1917หรือที่รู้จักกันในชื่อของ Battle of Passchendaele นะครับการรบครั้งนั้นนะครับมีทหารเสียชีวิตหลายแสนคนครับปัญหาคือตอนนั้นเนี่ยครับฝนตกหนักเป็นสัปดาห์เลยนะบวกกับการยิงปืนใหญ่เนี่ยทำให้ทำลายระบบระบายน้ำทั้งหมดนะครับพื้นดินเนี่ยกลายเป็นหลุมระเบิดเต็มไปหมดเลยสุดท้ายครับสนามรบทั้งพื้นที่นี้กลายเป็นเหมือนกับทะเลโคลนครับทหารจำนวนมากนะครับจมหายลงไปในดินจนทุกวันนี้นะครับยังมีผู้สูญหายจำนวนมากครับและเชื่อกันว่าร่างของพวกเขาครับยังอยู่ใต้พื้นดินเดิมของสมรภูมินี้และนั่นแหละครับ
นั่นก็คือเรื่องราวเราก็เลยมาที่สุสานที่มีชื่อว่า Thai Cot Cemetery นี่คือเขาเรียกว่าเป็นสุสานในเครือจักรภพนะครับของทหารที่เรียกได้ว่าใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้นะและวันนี้ผมก็มากับผู้ที่เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์นะครับเรื่องราวเกี่ยวกับสงครามโลกต่างๆครับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยนะครับรองศาสตราจารย์ผู้ช่วยเขาไม่ได้เป็นนะครับ ไม่ได้เป็นค่ะ ไม่ได้เป็นแต่เขาคือนะครับด็อกเตอร์นะครับรถด็อกเตอร์จะโดนรถชนแล้วนะครับเขาคือด็อกเตอร์ พอแล้วสวัสดีค่ะเอิญค่ะ เฮ้ย เอ้ยแล้วอ้าว เอาเด็กมาแล้ว อโล่งอยู่เลยตอนนี้มีเด็ก เด็กมาแล้ว เหมือนเด็กๆมาอ๋อเด็กๆออกมาแล้วทัศ เอา น มา ศึกษา ใช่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 โอเค เราไปดูกันนี่ไงทุกคนอันนี้คือหลุมศพของทหารนะครับจริงๆที่เราบอกว่ามารบเขาบอกว่าประมาณ10,000นะครับ10,000 กว่าใหญ่มากสุสานเนี้ย ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับพื้นที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ครับเคยเป็นส่วนหนึ่งของโซนรบที่เรียกว่าอีเปอร์ซาเลียนนะครับเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีการสู้รบหนักที่สุดของอีเปอร์ครับทั้งดุเดือดทั้งนองเลือดและแทบไม่มีวันไหนเลยครับที่เสียงปืนเนี่ยจึงเงียบลงนะตรงจุดนี้ครับเป็นสุสานในวันนี้แล้วนะครับสมัยนั้นเนี่ยเคยใช้เป็นจุดพยาบาลของทหารออสเตรเลียครับแล้วก็เป็นพื้นที่ฝังศพเล็กๆนะครับสำหรับทหารที่รับบาดเจ็บจนเสียชีวิตนั่นเองนะหลังสงครามจบลงนะครับทางการเนี่ยก็รวบรวมร่างของทหารที่กระจัดกระจายอยู่รอบสมรภูมิฮะรวมถึงจากสุสานอื่นๆด้วยครับมารวมไว้ที่นี่จนกลายมาเป็นสุสานทหารเครือจักรภพที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับโดยทหารเครือจักรภพในสงครามครั้งนั้นเนี่ยนะครับก็คือทหารจากสหราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ประเทศในเครือเช่นออสเตรเลียแคนาดานิวซีแลนด์และแอฟริกาใต้ด้านในสุสานนะครับมีหลุมฝังศพอยู่เกือบ 12,000 หลุมนะแต่ที่น่าเศร้าคือกว่า 70% ของหลุมทั้งหมดนะครับเป็นร่างของทหารที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับส่วนกำแพงโค้งนะครับที่อยู่ด้านหลังของสุสานนะครับจะเห็นว่าจะมีการจารึกชื่อทหารที่สูญหายไปเกือบ 35,000 นายอีกนะฮะนี่คือทหารที่เสียชีวิตในสนามรบแต่ไม่พบร่างครับหรือว่าสภาพร่างกายเนี่ยไม่เหลือให้ระบุได้แล้วนะครับโดยรายชื่อบนกำแพงนี้นะครับเป็นทหารที่เสียชีวิตหลังวันที่ 16 สิงหาคม คศ 1917 เป็นต้นไปนั่นเองนะซึ่งก็เป็นช่วงยุทธการครั้งที่ 3 การรบที่หนักที่สุดของอีเปอร์นั่นเอง นี่ครับเขาเขียนไทม์ไลน์ประวัติศาสตร์ไว้นะครับ 1914 เดือนสิงหาคมนะครับสงครามโลกครั้งที่ 1 เริ่มต้นขึ้น 1914 นะครับ First Battle of Ypres เกิดขึ้นครับ แล้วก็ 1915 ก็คือเป็น Second Battle นะครับ 1917 ก็เกิด Third Battle of Ypres เริ่มขึ้นอีก 1918 คือจบนะครับคือสงครามที่เนี่ยครับจบปี 1917 นะครับนับตั้งแต่ 1914 ก็ตีว่าประมาณ 4 ปีที่เขารบกันในโซนนี้นะฮะแล้วก็เริ่มเป็นสุสานที่เราอ่านมาเขาบอกว่าในนี้จะมีหลุมศพของทหารเยอรมันนะครับอยู่4หลุมจาก10,000 กว่าเนี่ยเขาบอกว่าด้วยที่มันแตกต่างเพราะว่าปกติเราจะเห็นหลุมศพของทหารฝั่งอังกฤษใช่ไหมครับเป็นมนแต่ถ้าเป็นเยอรมันเขาบอกจะเป็นแบบเหลี่ยมๆตัดเลยมี4หลุมแล้วตอนแรกผมก็สงสัยว่าอ้าวแล้วทำไมถึงมีแค่4หลุมแล้วเขาบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่าจะเป็นเฉลยศึกแล้วก็ได้รับการรักษาแล้วก็เสียชีวิตในตรงเนี้ยเขาบอกว่าใช้เป็นพื้นที่แพทย์สนามด้วยนะครับคือแรกเริ่มถ้าเมื่อกี้ที่คนฟังเรื่องทั้งหมดจะรู้ว่าตรงเนี้ยเป็นบังเกอร์ด้วยนะครับจุดที่ทหารเยอรมันเนี่ยใช้ตั้งใช่ไหมจนที่ฝั่งอังกฤษยึดขึ้นมาได้นะครับมันก็ใช้เป็นสนามแล้วก็น่าจะมีทหารที่ถูกจับเสียชีวิตตรงนี้เขาก็เลยฝังไว้ด้วยกันเลยนะครับเป็นเหมือนแบบให้เกียรติด้วยหรืออะไรก็แล้วแต่นี่ครับทุกคนก็จะเห็นว่าเขาบอกเนี่ยหลายหลุมเลยดีกว่าถ้าส่วนใหญ่เขาจะเขียนว่า the a soldier of the Great War ก็คือเป็นนิรนามใช่เป็นทหารนิรนามก็คือไม่รู้ว่าเป็นใครก็จะใช้วิธีการเนี่ยเขียนแบบนี้บนหลุมนะครับแล้วคือเราอยากรู้ใช่ไหมเราอยากเห็นว่าแบบมันมีจริงเหรอแบบหลุมของทหารเยอรมันเราก็เลยถาม AI แบบหาพิกัดเป๊ะๆให้หน่อยเฮ้ยแล้ว AI มันบอกได้ด้วยนะว่ามีลายแทงก็คือให้เขาบอกว่าให้เราเดินไปเนี่ยตรงไม้กางเขนตรงกลางเนี่ยที่เราเห็นนะก่อนถึงไม้กางเขนให้มองทางซ้ายมือครับโซนนั้นคือไหนเขาจะมีเห็น4หลุมเป็นแบบเหลี่ยมๆไหนนู่นนั้นนี่เห็นเร็วจังไหนไม่รู้เดาเขาตั้งหนึ่งโดด
และนี่คือหลุมศพของทหารเยอรมันนะฮะก็ที่เราเห็นเลยคือมันจะเป็นตัดสรุปเขาก็ตั้งแยกนี่ใช่ไหมแต่นี่เจอแค่สองนะครับอันนี้ทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าเขาก็ยังมีนำดอกไม้มาเคารพแล้วก็จะเห็นเป็นแดงๆน่าจะเป็นดอกป๊อปปี้ทุกคนครับและนี่คือกำแพงครับที่สลักชื่อทหารที่เขาไม่เจอร่างนะครับเขาก็จะเอามาสลักไว้ที่นี่ Here are recorded the names of the officer and men of New Zealand who fell in the Battle of Broadstone and the First Battle of Patchdale, October 1917, and whose graves are known only to God. แต่ว่า นี่ก็คือรายชื่อแบบว่าเจ้าหน้าที่ต่างๆ แล้วก็แบบที่มาจากนิวซีแลนด์ที่แบบว่าอยู่ในสงครามนี้ ก็คือที่เนี่ยเขาสดุดีแบบทหารนะครับที่สละชีพในสงครามนะเพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้ครับว่าตอนนั้นเนี่ยฝั่งเยอรมันเนี่ยจะยึดเบลเยียมได้อยู่แล้วนะครับยึดไปเยอะมากครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือเนี่ยแหละก็เป็นผู้ชนะสงครามนะครับและนี่คือสุสานแห่งนี้นี่เองเดี๋ยวต่อไปครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแล้วเวลาทหารผ่านศึกทำไมเขาถึงต้องใช้ดอกป๊อปปี้ซึ่งต้นกำเนิดของเรื่องนี้ครับอยู่ที่เมืองนี้เหมือนกันแล้วเราจะไปในที่ต่อไปที่เป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องนี้กันไป และหลายๆคนนะครับก็เห็นผมเดินทางบ่อยๆครับอาจจะเคยสงสัยว่าใช้กระเป๋าเดินทางแบบไหนอยู่ใช่ไหมในหลายๆทริปที่ผ่านมานะครับผมใช้กระเป๋าเดินทางจาก Baggage Luggage นะครับรุ่นวิลสันอันนี้เลยนะฮะอย่างในทริปยุโรปรอบนี้ครับเรายังใช้อยู่เหมือนเดิมนะครับแต่เป็นไซส์29 นิ้วเพราะว่าเรามาหลายวันใช่ไหมแล้วอากาศเนี่ยค่อนข้างหนาวนะครับสัมภาระเนี่ยก็อาจจะเยอะหน่อยนะแต่เอาไซส์29 นิ้วมาบอกเลยว่าหายห่วงครับจุได้สบายบอกเลยนะว่าตอบโจทย์ทุกการเดินทางน้ำหนักเบาวัสดุทนทานนะฮะมีหลายสีมีหลายขนาดให้เลือกครับใครสนใจเข้าไปดูได้เลยที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำหรือว่าช่องทางออนไลน์ของ Baggage Luggage ได้เลยและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่อีกหนึ่งสุสานของทหารเครือจักรภพครับมีชื่อว่า Essex Farm Cemetery นะครับในช่วงสงครามโลกครั้งที่1นะครับพื้นที่ตรงนี้เคยถูกใช้เป็นจุดพยาบาลอีกเหมือนกันเวลาที่ทหารได้รับการบาดเจ็บเนี่ยนะครับจากแนวรบเนี่ยจะถูกหามาที่นี่ก่อนครับเพื่อปฐมพยาบาลอย่างเร่งด่วนนะและถ้าหากใครรักษาไม่ไหวนะครับร่างของเขาจะถูกฝังไว้บริเวณที่เดียวกันเลยฮะปัจจุบันครับมีหลุมศพของทหารอยู่กว่า 1,200 หลุมครับและในจำนวนนี้มีถึงมากกว่า100รายที่ไม่สามารถระบุตัวตนได้ครับแต่ผมเชื่อว่าหลายคนจะสงสัยนะครับว่าแล้วตรงนี้มันก็แค่หลุมศพปกตินี่มันมีความสำคัญอะไรผมเชื่อว่าหลายคนนะครับอาจจะไม่รู้มาก่อนนะครับทุกคนรู้จักสัญลักษณ์ดอกป๊อปปี้ใช่ไหมครับซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกนี่แหละจริงๆแล้วมีต้นกำเนิดมาจากที่นี่ครับย้อนกลับไปครับในสมัยสงครามนะครับมีนายแพทย์สนามคนหนึ่งที่มีชื่อว่าจอห์นแมคเครย์ครับเขาเนี่ยเพิ่งสูญเสียเพื่อนสนิทในสมรภูมิแถวนี้ครับความเสียใจนั้นครับกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เขาเนี่ยเขียนบทกวีชื่อดังขึ้นมาชื่อว่า In Flanders Field ครับบทกวีนี้ครับพูดถึงภาพของดอกป๊อปปี้ที่เบ่งบานขึ้นท่ามกลางกางเขนของเหล่าทหารที่ล้มลงในสนามรบนั่นเองนะและบทกวีนี้ครับก็โด่งดังมากครับไปทั่วโลกเลยครับจนสุดท้ายครับดอกป๊อปปี้นะครับก็เลยกลายมาเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกที่ใช้กันมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองฮะและสาเหตุที่ดอกป๊อปปี้เนี่ยนะครับขึ้นเยอะในสมรภูมิสงครามนะครับก็เพราะว่าดอกไม้ชนิดนี้ครับสามารถเติบโตได้ดีในพื้นที่ที่ดินเนี่ยถูกขุดคุ้ยหรือว่าถูกรบกวนอย่างหนักครับยิ่งมีสนามเพราะแรงระเบิดหรือว่าการถล่มด้วยปืนใหญ่นะฮะดอกป๊อปปี้เนี่ยก็จะยิ่งขึ้นหนาแน่นตามบริเวณนั้นเลยนะครับแล้วก็สตอรี่ที่ทุกคนได้ฟังนั่นคือเรื่องราวของต้นกำเนิดของการใช้ดอกป๊อปปี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ก็คือคุณหมอแมคเครย์เนี่ยครับก็สูญเสียเพื่อนสนิทนะครับตรงในสงครามที่เมืองอีเปอร์นี่แหละแล้วก็ท่านก็นั่งมองดูหลุมศพอะไรเงี้ยดอกป๊อปปี้มันขึ้นคือมันคงมีความรู้สึกที่มันย้อนแย้งเพราะว่าในขณะที่แบบหลุมศพแต่กลับมีดอกไม้บานขึ้นมาได้เงี้ยก็เลยเอามาแต่งกลอน In Flanders Field แล้วก็ดังไปทั่วโลกครับหลังจากนั้นเนี่ยแหละดอกป๊อปปี้ก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับของทหารผ่านศึกจนถึงปัจจุบันนี้ที่พวกเราทุกคนเห็นนี่แหละเนี่ยทุกคนแล้วก็บนนี้ก็มีคนเอาเป็นนี่ใช่ป๊อปปี้กระดาษมาวางไว้นะครับเป็นการรำลึกถึงนะครับขอบคุณนะครับอย่างที่พวกเรารู้กันตรงนี้ก็จะมีป้ายข้อมูลนะครับเขียนเอาไว้นี่2014ถึง18นะครับในนี้นะครับมันจะมีหลุมอันนึงนะครับเนี่ยเขียนชื่อของ
เขามีชื่อว่าวาเลนไทน์โจสตูดวิดสตรัตวิกใช่ไหมวาเลนไทน์โจสตรัตวิกนะครับทุกคนจะเห็นว่าเขียนอายุตรงนี้ครับ15 ปี อาจจะงงว่าเฮ้ยทำไมถึงมีทหารอายุ 15คือเขาบอกว่าคนเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาโกหกอายุตัวเองคือตามความเป็นจริงแล้วคนจะมาเป็นทหารเนี่ยมันจะต้องประมาณแบบ18 19อัพขึ้นไปใช่ไหมแต่ว่าน้องอยากเป็นฮีโร่นะครับช่วยชาติจริงเรียกว่าน้องก็ไม่ได้หรอกจริงก็ต้องเรียกคุณปู่แหละสำหรับเราแต่ว่าณตอนนั้นเนี่ยเขาอายุ15เขาอยากเป็นฮีโร่ช่วยชาติแล้วก็สุดท้ายก็มาตายในสนามรบนะครับก็คือจริงๆลองนึกภาพอายุ 15นี่คือมอะไรมต้นม3ม4นะฮะซึ่งตามปกติก็จะต้องแบบเรียนหนังสือออกไปเที่ยวกับเพื่อนจีบสาวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าวันนี้เขาก็มาต้องการมาเป็นฮีโร่นะครับก็ได้จบชีวิตลงที่นี่ก็จะมีหลุมศพอันหนึ่งนะครับเขียนว่าอายุ15ซึ่งอยู่ในนั้นแหละนี่ทุกคนดูฮะนี่คือหน้าตาตอนสมัยนั้นเหรอเนี่ยโหข้างหน้าเราเขาบอกว่ามันเป็นบังเกอร์ตั้งแต่ยุคสงครามโลกเลยเนี่ยแล้วเขาก็เนี่ยตั้งไว้จนถึงปัจจุบันอุ้ยนี่ไงเขามีสลักกร In Flender Field ไว้ตรงนี้ด้วยครับนี่ In Flender Field the poppy blow between the crosses row on row เนี่ยครับอันนี้ก็คือตัวบทกลอนนะครับที่โด่งดังไปทั่วโลกแล้วทำให้ดอกป๊อปปี้เนี่ยกลายเป็นสัญลักษณ์ของทหารผ่านศึกโอ้แล้วอันนี้เขาเอาลายมือมานะครับทำเป็นอย่างนี้เลยอ่ะน่าจะเป็นลายมือคุณหมอเนาะคุณหมอมีลายเซ็นด้วยมีลายเซ็นคุณหมอชื่อแมคเครทุกคนครับและนี่คือบังเกอร์ของจริงตั้งแต่ยุคสงครามโลกครั้งที่1แล้วคือนี่น่าจะเป็นห้องผ่าตัดของคุณหมอแมคเครใช่ไหมเขาบอกว่าเขาผ่าตัดในนี้แล้วก็ในนี้เราเข้าไปได้จริงนะครับโอ้โหโอ้ my god เขามีเอาเป็นไม้กางเขนสัญลักษณ์ดอกป๊อปปี้วางอยู่ตามทางด้วยอ่ะโหน่ากลัวนะเนี่ยอึดอัดมากอ่ะแค่ยืนนะตัวผมยืนเนี่ยหัวห่างเท่านี้แต่ถ้าเป็นฝรั่งหัวชนแน่นอนเพราะว่าผมสูงประมาณ176นะครับรวมรองเท้าก็น่าจะเป็นประมาณ178แปลว่าคนสูงประมาณ180หัวชนนะครับและอยู่ในนี้ก็อึดอัดมากบรรยากาศล่าท้าดีอยู่นะเนี่ยรู้สึกยังไงตอนอยู่ข้างในอ้าว ไม่อธิบายมันแบบมันอึดอัดนะมันแคบอ่ะโหมันมีหลายห้องอะเนี่ยมีคืออันหนึ่งนะก่อนเข้าอยากให้ทุกคนดูก่อนมันแบบมันเก่ามากนะครับแล้วก็บนกำแพงนะครับก็ขึ้นตะไคร่เขียวๆนะฮะและข้างในก็มืดแล้วเขาก็ต้องผ่าตัดนะครับในนี้น่าจะมีคนเสียชีวิตเยอะมากที่เป็นทหารนะครับส่วนห้องนี้เป็นแคบๆโหน่ากลัวมีคนทำเป็นรูปไม้กางเขนนะครับประดับด้วยดอกป๊อปปี้เนี่ยวางประดับตามกำแพงอันนี้คือหน้าคุณหมอนะฮะจอห์นแมคเครผู้ที่ประพันธ์บทกลอน In Flender Field แล้วทำให้ดอกป๊อปปี้นะครับกลายเป็นดอกไม้ที่ทั่วโลกรู้จักส่วนตรงนี้ครับบังเกอร์คือเป็นหินก้อนๆหรือว่ามันคือกระสอบแล้วมันแข็งเป็นหินไปแล้ว ไม่รู้เขาหาหินไซส์รูปหน้าตาอย่างนี้มาเรียงๆกันได้ยังไงหรือมันคือกระสอบที่แข็งเป็นหินไปแล้วอะไรนะเมื่อกี้พูดว่าห้องแรกเมื่อกี้ถามว่ารู้สึกยังไงก็เลยไม่ได้ตอบเพราะว่ารู้สึกยังเฉยๆเพราะว่ามันสว่างแต่ว่าห้องเนี้ยน่ากลัวห้องน้ำมืดเมื่อกี้เดินเข้าแล้วแต่จริงเข้าไปแล้วอึดอัดนะเดินออกเนี่ยห้องเนี้ยอึดอัดมากเข้าแล้วขนลุกอะทุกคนแบบขนลุกจริงมืดแบบถามเจมินายว่าแบบกระสอบมันกลายเป็นหินได้ไหมเขาบอกว่าถ้าคุณไปเจอที่ Asset Farm นะตามบังเกอร์อีเปอร์นะให้สันนิษฐานว่านั่นไม่ใช่ปฏิหารย์ทางธรณีวิทยาครับแต่เป็นเทคนิควิศวกรรมทหารครับคือการหล่อคอนกรีตในถุงกระสอบอ๋อมันคือหินคอนกรีตในถุงกระสอบ
โหแล้วพอมันทิ้งมันก็กลายเป็นแบบเหมือนบังเกอร์มาจนถึงปัจจุบันเจ๋งว่ะและนี่ก็คือหลุมของวาเลนไทน์ครับสตรัทวิกที่เราบอกว่าเขาอายุ15นะครับแล้วคือหลุมเนี้ยดูดิคนมีคนเอาของมาให้อ่ะเต็มเลยอ่ะคือมันน่าจะสะเทือนใจแหละเพราะว่าถ้าพูดกันตามตรงคืออายุ15คือยังเด็กมากนะครับแต่ว่าโกหกอายุเพื่อไปเป็นทหารนะแล้วเห็นไหมเขาแบบทุกคนมาแบบมาไว้อะไรอ่ะคือตอนแรกเราคิดว่าหลุมต้องหายากแน่นอนแต่เมื่อกี้เพิ่งคุยกับเอิญว่าแบบแต่พี่ว่ามันต้องเป็นหลุมที่มีของมาให้เยอะอันนี้เดาเพราะว่ามันถ้ามันเป็นสตอรี่มันจะแบบมันเป็นเรื่องที่สะเทือนใจเพราะว่าแบบอายุ15แล้วแบบไปลบโดยที่แบบไม่มีใครรู้อะนะฮะแล้วก็มารู้ตอนที่เสียชีวิตแล้วเนี่ยฮะสรุปว่าใช่จริงด้วยนะพอมองมาปุ๊บเห็นเลยว่าเนี่ยเต็มไปหมดแล้วก็บางหลุมนะครับก็เหมือนเดิมครับเป็นนิรนามคือปกติถ้าเขียนแบบนี้ก็คือเป็นเขาเรียกว่าเป็นทหารนิรนามนะครับแต่เหมือนหลุมเนี่ยครับเขาได้เขียนว่า in respect in remembrance เนี่ยแล้วก็มีชื่อคือมารู้ที่หลังแบบนี้ปะเป็นไปได้ฮะแล้วก็นะครับและที่นี่ครับคือต้นกำเนิดใช่ที่พวกเรานะครับติดประดับกันในช่วงผ่านศึกเป็นเบอร์เซย์นั่นแหละครับแล้วก็ทั่วโลกรวมถึงประเทศไทยด้วยก็เป็นเราก็เป็นประเทศที่เราติดดอกป๊อปปี้เหมือนกันโอเคทีนี้เราจะไปที่จุดเกิดเหตุของจริงแล้วครับนั่นคือเมืองอีเปอร์เมืองนี้จริงๆต้องบอกว่าถ้าในประวัติศาสตร์ถ้าคุณฟังอ่ะมันไม่เหลือซากเลยนะฮะเละทั้งเมืองแต่มันถูกสร้างใหม่ให้เหมือนเดิมเป๊ะเขาเลยเรียกเมืองนี้ว่านี่คือเมืองปลอมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคำว่าปลอมที่เขาเขียนกันของจริงมันเป็นยังไง ผลจากการรบอันยาวนานนะครับทำให้เมืองอีเปอร์นะครับถูกทำลายแทบทั้งเมืองแบบเกือบหมดจริงๆนะครับไม่เหลืออะไรเลยนะฮะแล้วตอนนั้นครับวินสตันเชอร์ชิลล์เนี่ยก็บอกว่าอยากให้เก็บอนุสรณ์นะครับซากปรักหักพังเหล่านี้เอาไว้ครับเพื่อให้มันเป็นอนุสรณ์ให้ชนรุ่นหลังได้รู้ใช่ไหมแต่ชาวเมืองเขาไม่ยอมเลยสิครับชาวเมืองเขาบอกว่าเขาอยากได้บ้านทุกอย่างเขาคืนชาวเมืองก็เลยช่วยกันสร้างเมืองนี้ขึ้นมาใหม่หมดนะครับเหมือนเดิมทุกระเบียดนิ้วนะครับไม่ว่าจะเป็นการแบบว่าเอาผังเดิมมาดูเอามาดูจากรูปถ่ายนะครับเอาแบบว่าให้ใกล้เคียงของเดิมที่สุดครับนี่ก็เลยเป็นที่มาครับว่าทำไมบางคนเรียกเมืองนี้ว่าเป็นเมืองปลอมครับเพราะว่ามันไม่ใช่เมืองเก่ายุคกลางจริงๆนะครับแต่เป็นเมืองที่ถูกสร้างขึ้นมาใหม่ให้ใกล้เคียงกับของเดิมมากที่สุดนั่นเองและไม่น่าเชื่อนะครับว่าเขาสร้างออกมาเนี่ยได้เหมือนเดิมจริงๆนะเราถึงเมืองแล้วครับและนี่คืออีเปอร์นะครับเป็นเมืองที่ทุกคนเห็นไหมฮะสถาปัตยกรรมนะครับร่างเดิมไม่ใช่โบราณแล้วก็นี่โบสถ์นะฮะใหญ่โตมโหฬารทั้งหมดที่ทุกคนเห็นตอนนี้นะครับคือของปลอมนะฮะซึ่งไอ้คำว่าปลอมผมนี่ไม่ได้หมายความว่าตึกมันเป็นฉากนะฮะจริงหรือเรียกใช่แต่มันหมายถึงว่ามันไม่ใช่เมืองเก่าจริงๆที่แบบเป็นแบบสร้างแต่อยู่เพราะว่าทุกคนอย่างที่รู้ในประวัติศาสตร์เนี่ยเมืองนี้ถูกถล่มนะครับราบเป็นหน้ากลองไม่เหลืออะไรเลยนะฮะแล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ฟังข้อมูลเมื่อกี้ว่าวินสตันเชอร์ชิลล์เขาบอกว่าเนี่ยไม่ต้องไปปล่อยให้เป็นซากปรักหักพังนี้ไปเลยเหมือนประมาณว่าให้เป็นเหมือนแบบเครื่องเตือนใจเกี่ยวกับสงครามแต่ชาวเมืองไม่ยอมครับชาวเมืองบอกไม่ได้ฉันจะต้องสร้างเมืองของพวกฉันกลับขึ้นมาใหม่แล้วสร้างแบบเหมือนเดิมทุกระเบียดนิ้วอ่ะคือไปดูจากแปลนเก่าไปดูจากรูปถ่ายแล้วสร้างขึ้นมาใหม่แบบนี้ฮะโหเอาจริงก็แบบเก่งมากเลยนะที่สร้างออกมาได้แบบผมไม่รู้ว่าของเดิมเป็นยังไงอ่ะแต่ว่าแต่มันดูเป็นเมืองแบบเป็นแบบใจกลางเมืองยุโรปที่มันจะเป็นแบบเก่าๆแบบนี้นะฮะแต่ก่อนเราจะไปสำรวจเมืองนี้ครับมันมีอะไรน่าสนใจเยอะมากเราจะไปกินข้าวกันก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาปิดบ่าย 2เราจะเดี๋ยวเราจะอดตายกันไปอีเปอร์ก็มีคริสต์มาสมาร์เก็ตเหมือนกันนะฮะเรามาช่วงเทศกาลพอดีเราไปร้านนี้ครับ Les Hall ดาคืนนี้ก็จะมีคริสต์มาสมาร์เก็ตอีกแล้ว
และอาหารเที่ยงของผมฟิชแอนด์ชิพอาหารเที่ยงของเขาคือ Scampi Penny อะไรนะครับ Scampi Penny มันคือ มันคือแบบพาสต้าแล้วก็เป็นกุ้งก็เป็นกุ้งScampi คือกุ้ง อ่าลองชิมซิว่าอร่อยไหม อ๋อไม่มีเลมอน ใช้ได้ กินข้าวอิ่มแล้วนะฮะ แต่ที่แรกเราจะไปนะครับ คืออยู่ตรงข้ามเลย ใครมาเห็นตอนนี้ครับคงไม่เชื่อแน่นะครับว่าในช่วงสงครามอาคารนี้ครับถูกทำลายจนแทบไม่เหลือซากเลยนะและมันเนี่ยก็ถูกสร้างขึ้นมาใหม่แทบทั้งหมดนะครับแต่ที่เจ๋งมากคือเขาสร้างตามแบบเดิมแบบละเอียดสุดๆด้วยนะนี่คือโคลธฮอลล์นะครับหรือเรียกง่ายๆว่าหอผ้าครับอาคารนี้ครับถูกสร้างครั้งแรกตั้งแต่ยุคกลางครับและตอนนั้นเนี่ยอีเปอร์ดังมากเรื่องการค้าผ้าแล้วก็ขนสัตว์โคลธฮอลล์นะครับก็เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนแบบทั้งตลาดผ้าแล้วก็โกดังเก็บสินค้าแต่ในยุคกลางเนี่ยนะครับกลับมีประเพณีแปลกๆครับซึ่งถ้าทำในยุคนี้ถือว่าโหดร้ายทารุณมากๆครับนั่นคือประเพณีโยนแมวเป็นๆลงมาจากหอระฆังครับหลายคนสงสัยแล้วไปทำมันทำไมต้องทำแบบนั้นนะครับด้วยความว่าที่นี่เป็นโกดังผ้าครับเขาก็เลยเลี้ยงแมวไว้จับหนูครับซึ่งต้องบอกก่อนว่าพอมันมีผ้าใช่ไหมหนูมันก็เยอะใช่ไหมครับเขาก็เลยนิยมเลี้ยงแมวกันมากนะครับแมวเนี่ยก็จะช่วยจับหนูกินหนูไปพอทีนี้แมวมันกินหนูไปเนี่ยแมวมันก็ยิ่งแพร่พันธุ์เร็วใช่ไหมครับเพราะว่าอาหารสมบูรณ์นู่นนั่นนี่ใช่ไหมฮะพอหมดฤดูการค้าเนี่ยครับจำนวนแมวที่เหลืออยู่เยอะเนี่ยบวกกับความเชื่อในสมัยนั้นที่ว่าแมวเนี่ยเกี่ยวข้องกับเวทมนต์หรือว่าสิ่งชั่วร้ายครับเขาก็เลยมีพิธีโยนแมวลงมาเพื่อเป็นสัญลักษณ์ว่าขับไล่สิ่งไม่ดีออกจากเมืองครับซึ่งปี 1817นะครับคือครั้งสุดท้ายครับที่มีการบันทึกว่าโยนแมวจริงลงมาและปัจจุบันนี้นะครับประเพณีนี้ก็ยังมีอยู่นะครับแต่ครับทุกคนสบายใจได้ฮะไม่ต้องตกใจเพราะว่าเขาเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นการโยนตุ๊กตาแมวลงมาแทนนะครับกลายเป็นเทศกาลสนุกๆของเมืองครับมีขบวนพาเหรดมีการแสดงต่างๆและจัดขึ้นทุกๆ3ปีครับโดยครั้งต่อไปครับคือปี 2027 ส่วนด้านในโคลธฮอลล์ตอนนี้ครับเป็นที่ตั้งของ Inflandert Field Museum ครับพิพิธภัณฑ์เล่าเรื่องราวของสงครามโลกครั้งที่1ครับซึ่งชื่อก็ได้แรงบันดาลใจมาจากบทกวีของจอห์นแมคเครที่เราเล่าเรื่องดอกป๊อปปี้ไปก่อนหน้านี้นั่นเองแต่ว่าที่เนี่ยเขาเป็นเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องสงครามที่อีเปอร์ได้แหละแต่ประเด็นนี้ความเจ๋งเขาคือเขาบอกว่ามันจะมีการให้เราใส่เป็นข้อมือแล้วก็เราสามารถไปสแกนแล้วเขาจะสุ่มครับเป็นตัวละคร1ตัวซึ่งอิงตามเรื่องจริงไม่ว่าจะอาจจะเป็นทหารเป็นพยาบาลหรือว่าเป็นเด็กชาวเบลเยียมอะไรอย่างเงี้ยว่าในตอนสงครามเหมือนเราจะได้ตามติดชีวิตเขาด้วยว่าว่าสุดท้ายเขารอดหรือว่าตุยนะฮะแต่เราเข้าไปกันแล้วก็เหมือนอันนี้มันน่าจะไปต่อขึ้นไปบนหอคอยได้ด้วยไม่แน่ใจเดี๋ยวขอเข้าไปดูก่อนไปนี่ได้มาแล้วครับเป็นดอกป๊อปปี้นะฮะเขาจะให้มาก็คือเราตรวจเท่าไหร่นะ2 อันก็28 ยูโร 28แชร์ คือตั๋ว12คือตั๋วคนละ12 ยูโรแล้วก็มีค่าขึ้นไปตรงหอคอยตรงหอนาฬิกาก็คือคนละ2 หอที่โยนแมวนั่นแหละใช่เราจะขึ้นไปตรงนั้นกันเท่ากับคนละ14ใช่ครับโอเคก็เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะครับอย่างที่บอกเนี่ยมันจะมีให้เราไปwristband ไปสแกนกันป๊อปปี้ใช้สแกนอันนี้เอาไว้เข้าทางเข้าแล้วก็บอกว่าเราเป็นใครนี่ไง Who do you want to meet ก็คือเราจะไปเจอใครข้างในเนี่ยเราจะเป็นการสุ่มนะครับคือเป็นบุคคลจริงๆที่อยู่ในช่วงสงครามนั้นเข้ามาแล้วเมื่อกี้พี่พนักงานเขาถามว่าเรามาจากไหนอะเราบอกเขาบอกว่าไม่ค่อยเห็นคนไทยมานี่บรรยากาศโอ้ทำสวยจังนี่ใส่ชื่อเป็นพัดจ้าอยากเจอใครก็ให้เลือกเหรอมีคุณพ่อ Witness to the first papa เอาเด็กหรือเอาคุณพ่อ Slide the map and zoom in to see more people
เหรอคุณต้องตามใครในสงครามเนี่ยเหรอ มีใครบ้างเดียว อืม สุ่มๆนะอ๋อหรือว่าเราเลือกได้นี่ เนาะมันไม่ได้สุ่มใช่ไหมลองกดดู สมมติว่าเป็นคนนี้อะไรดี You will meet the person you have indicate จะเจอคนอื่นด้วย who has experienced the same war in different way โอเค โอเค ตาผมนะฮะกดตึกโอเคอ๋ออยากเจอใครเอาเรื่องเด็กดีกว่าเมื่อกี้เรื่องผู้ใหญ่ไปแล้วจะไม่เหมือนกัน โอเค ได้แล้ว กลายเป็นเด็กคนนี้เลย โอเค เราได้รับภารกิจมาแล้วนะเดี๋ยวเราไปลองดูว่ามันจะใช้วิธีการเล่าเรื่องแบบไหนไปก็ด้วยความเป็นมิวเซียมนะครับ ก็จะมีของที่ใช้ในยุคนั้น อันนี้อาจจะเหมือนตามติดชีวิต คนที่เราเลือกไว้ปะอ๋อ นี่ไง เชนเซน เฮนรี่เจนเซน เป็นคนเบลเยียม เป็นชาวเบลเยียม อันนี้คือคนที่เราเลือกใช่ไหม ใช่ โอเค เขาอยู่ถึงปี 1985 นะแปลว่าเขาไม่ได้ อุ้ยแปลว่า อุ้ย อุ้ยก็ ก็ ดู เฉ ถึง ล ปี ย เกิด แล้ว ผม เนี่ย เลย อย่าเฉลยสิ ก็คือเขาก็อยู่ยาวอ่ะอุ้ยอายุยืนนะเนี่ย 96 ถึง 85 เท่าไหร่จะเกือบอะไร 90 ปีปะ อันนี้ มาดูน้องของผมบ้างว่าชีวิตเขาเป็นยังไง นี่เขาชื่อคามิเอล เบลเยียมเหมือนกัน ใช่ไหมเป็นชาวเบลเยียม1990 To the shop he jumped up to the behind his toy and chased him there was always something going เฮ้ยเขาอยู่แถวไอ้นี่นี่หว่าใกล้ๆดันเคิร์กปะตรงเนี้ยเขามี drop bomb มา drop bomb ข้างบนจะมีให้ดูสภาพเมืองนะครับตอนช่วงสงครามคือเขาเรียกว่าแทบจะถูกลบทิ้งเอาไปจากแผนที่อ่ะก็มีให้เลือกของด้วยอะหีบแล้วกันให้ดูอ๋อแบบของที่เขาใช้สมัยนั้นขวดโอ้ทำดีจังเลยนี่มันสุ่มอีกคนหนึ่งมาให้ดูด้วย ตายละ นี่ อันนี้เฉลยนะเนี่ย เดวิดพิตตี้คนนี้ก็คือมาลบที่นี่เหมือนกันของผมอันนี้คืออีกคนที่ผมได้นะครับ เจอโรเม่ปึ๊บเป็นคนเบลเยียมเหมือนกันอ๋อเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งคนที่กลับมาหลังจากช่วงที่ Build a New Life for Year of the War คนนี้ตุยอะเนี่ย เพราะว่า 1901 ถึง 1922 อายุ 21 เอง โอเค ในซุ้มนี้จะเซนซิทีฟนิดนึงเพราะว่าเป็นรูปนะครับ ตอนเสียชีวิตที่เขาถ่ายได้เอาไว้นะ ดูแล้วมันจะแบบสะเทือนใจนึงอันนี้ผมจะไม่ถ่ายเนี่ยเป็นการ respect อันนี้คือ ก็ให้เลือกสมมติว่า
เราอยากเห็นของโชว์เคสข้างในนี้คืออะไรบ้างอ่านข้อมูล อ๋อให้ดูเฉยๆ ปุ๊บเนี่ยมันก็จะเขียนว่า ก็คือเป็นคำอธิบายของไอเทมที่อยู่ในเนี้ยก็จะอ่านได้เนี่ยว่าแต่ละอันคืออะไรดีอ่ะมีอีกเรื่องหนึงที่น่าสนใจนะครับเขาบอกว่าเมืองเนี้ยเป็นเมืองแรกเป็นสมรภูมิที่แรกที่มีการใช้อาวุธเคมีในสงคราม ใช่ มีการใช้แก๊สพิษอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเหมือนจะใช้ที่อีเปอร์เนี่ยแหละถ้าข้อมูลผมถูกต้องตามติดชีวิตเฮร์รี่เจนเซนต่อเหรอ อยากรู้ว่าเป็นยังไงต่อนะหรือว่า เนี่ยเขาเขียนอยู่นี่ไงเมื่อกี้ไม่ใช่นี่ Before the end of the war Henry Jensen after the war he obtained degree to civil engineer worked at military in Antwerp during the Second World War Henry was a prisoner of war เป็นเฉลยสงครามด้วยโอ้เนี่ยเขามีเล่าเรื่องของคามิเอลต่อนะครับเขาบอกว่าคือเขากับน้องสาวออกไปเล่นใช่ไหมแล้วเยอรมันเครื่องบินทิ้งระเบิดเสร็จปุ๊บเขากับน้องก็เลยได้รับบาดเจ็บนะครับแต่ว่าสุดท้ายน้องสาวเขาว่าเสียชีวิตแล้วก็ชุดที่เนี่ยน้องสาวเขาใส่เนี่ยถูกเก็บไว้ที่มิวเซียมนี้ด้วยนะฮะโอ้มันมีความเชื่อมโยงถ้าหลังจากนั้นคาเมลก็ไหลก็ไม่หายดีเท้าก็งออะไรเงี้ยแต่ก็เขาไม่เป็นช่างไม้นะครับก็คือเล่าเรื่องชีวิตของคนที่เกิดในสงครามว่ามีผลกระทบอะไรบ้างโอ้ยนี่ยูนิฟอร์มครบเซต อันนี้ของแคนาดาอันนี้คือทหารแคนาดา ใช่ เท่อะอันนี้ของทหารเยอรมันนะครับครบเซตอุปกรณ์ที่พกมีอะไรบ้าง อันนี้ทหารฝรั่งเศสโอ้นี่ไงเขามีใส่หน้ากากกันแก๊สด้วยเห็นปะ ดีไซน์ไม่เหมือนกันด้วยนะแต่ละประเทศอย่างนี้สุด อันนี้ของทหารออสเตรเลียนะครับ อันนี้ดูมินิมอลสุดเลย ดูแบบของไม่เยอะ และสุดท้ายครับ อันนี้ของเบลเยียมครับ นี่คือกลอนนะครับ กลอนอินเฟนเดอร์ฟิลทั้งหมดนี้คือดอกป๊อปปี้ที่เอารูปทหารรูปคนมาใส่ มันจะมีให้ดูเรื่อยๆเลยนะฮะหมายถึงว่าพอเราไปขี่ออสต่อไปมันก็จะเล่าต่อนะว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างเนี่ยถ้าเราอยากรู้เนี่ยคือผมได้ข้อมูล2คนใช่ไหมคนเนี้ยคือเจอโรมเนี่ยเขาบอกว่าเป็นคนที่กลับมาที่เมืองเนี่ยหลังจากสงครามจบแล้วสงคราม4 ปีของอีเปอร์จบไปแล้วใช่ไหมคือกลับมาแบบเริ่มชีวิตใหม่แต่ว่าช่วงที่กลับมาเหมือนแลนด์สเคปที่เนี่ยเหมือนดวงจันทร์เละเทะแล้วก็เริ่มสร้างเมืองซึ่งเขาบอกจะเริ่มสร้างเมืองได้เนี่ยต้องปรับภูมิทัศน์ให้มันแบบพื้นมันเรียบก่อนเขาก็เป็นคนงานใช่ป่ะซึ่งเป็นงานอันตรายแหละเพราะว่ามันยังมีพวกระเบิดที่ยังไม่ระเบิดอยู่แล้วเขาก็ไปทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาบอกว่าตอนเช้า8:30หนังสือพิมพ์ลงข่าวเลยว่ามันมีระเบิดตรงนี้เขาทำงานใช่ตรงนี้เขาทำงานซึ่งคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่งขาขาดแล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยบาดเจ็บสาหัสซึ่งแล้วก็ตายหลังจากนั้นซึ่งคนนั้นคือเจอโรมตอนนั้นเขาอายุเพียง20 ปีครับซึ่งเขาเสียชีวิตทั้งที่สงครามจบไปแล้วอะแต่มันยังคงทิ้งแบบบาดแผลทิ้งอะไรที่มันนึกออกปะมันอ่านแล้วแบบมันเศร้าอะโอ้ยทุกคนเขาทำดีจัดคือพอเราอ่านเรื่องราวเขาว่ามันอาจจะเป็นชีวิตแค่คนคนเดียวแต่เราจะรู้เลยว่าสงครามสร้างผลกระทบอะไรบ้างนะครับอย่างที่เมืองอีเปอร์ที่เราเห็นนะว่าเนี่ยสงคราม4 ปีจบไปแล้วครับเขาเป็นคนหนึ่งที่แบบเฮ้ยได้ใช้ชีวิตหลังสงครามจบอะคือไม่ได้ตายตอนสงครามอะแต่สุดท้ายการมาทำงานครับผลพวงจากสงครามก็ทำให้เขาอะต้องจบชีวิตเหมือนกันคือตรงนี้เขามีป้ายหลุมศพใช่ไหมครับแล้วก็เป็นสลักชื่อไว้ที่เนี้ยพอเราไปเติร์ดอะมันให้เราสามารถเซิร์ชชื่อของคนที่มีรายชื่อในนั้นได้เราลองเซิร์ชดอร์เมอร์สิอีลิสก็ได้เอลิสไหนไม่รู้ว่าคุณเอลิสแต่ไม่มีเอลิสก็เซิร์ชดูได้นี่ไงก็อยู่ที่เมื่อกี้ที่เราไปมานี่ครับคนนี้ก็อยู่ที่ไทคอ
Thai Court Memorial บอกด้วยนะว่าอยู่เนี่ย104 ถึง 105 เป็นแบบจุดไหนใช่ไหมของสุสานอ๋อแค่ว่าเราเซิร์ชชื่อแล้วเราก็จะรู้ว่าเขาว่าไปฝังอยู่ที่ไหนโอ้ยนี่คือซากกระดูกที่ขุดพบนะครับคือต้องบอกทุกคนก่อนว่าในตอนสงครามเนี่ยฮะเขาบอกว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยคนเยอะมากนะครับตายจากการที่จมโคลนนึกออกปะคือมันถูกยิงถล่มจนแบบพื้นมันเป็นโคลนหมดสนามรบอะแล้วคนก็จมตายอยู่แบบใต้โคลนนะเขาบอกว่าสงครามเนี่ยครับที่อีเปอร์เนี่ยมีการสูญเสียประมาณ 500,000 ถึง 1 ล้านคนนะครับเรียกว่าเป็นทุ่งสังหารเลยก็ว่าได้นะครับเพราะนั้นใต้ดินของเมืองเนี่ยน่าจะมีอีกหลายร่างนะครับที่ไม่ได้ถูกขุดเจอหรือหาไม่เจอสูญหายซึ่งประมาณ 90,000 ชื่อเนี่ยก็ไปอยู่ที่กำแพงเมอร์นินกับตรงไทคอตไปแล้วนะครับยังไม่นับนะครับทหารฝั่งอื่นอีกของเยอรมันอีกเต็มไปหมดโอเคนี่อ๋อแล้วเรามี 2 คนอ่านอีกไหมเราสามารถที่จะเนี่ย In the exhibition you met two people would you like to read their story again then choose how do you like to receive them คือเราสามารถที่จะนี่ครับเอา QR code แล้วก็ไปอ่านเรื่องของเขาต่อในเว็บได้โอ้คันนี้ก็ละเอียดเลยนี่ก็ไม่ละเอียดหรอกก็คือรวมมันทั้งหมดละเอียดนี่บอกว่าเกิดที่ไหนเกิดตอนไหนเมื่อไหร่โอ้เขาเป็นใครทำอะไรแล้วก็เสียชีวิตเมื่อไหร่นะคนเนี้ยคาเมลเนี่ยก็คือไม่ได้ตายตอนสงครามนะครับในลิสต์ของผมส่วนอีกคนหนึ่งคือส่วนคนที่2ของผมคือเชอโรมเนี่ยเสียชีวิตตอน20 ปีนะครับสงครามจบแล้วแต่เสียชีวิตเพราะว่าไปเนี่ยเป็นคนงานปรับพื้นที่ดินโดนระเบิดที่มันยังเหลืออยู่ส่วนอันนี้คือทาง Entrance to Belfry ใช่ไหมก็คือหอคอยที่เราจะไปกันเชิญครับสู่เส้นทางใหม่เฮ้ยเดี๋ยวว่าจะมืดนะครับบันไดแคบที่วันนี้บอกว่าน่าจะมีคนอยู่ข้างบน3 คนหรอมันรับได้ประมาณ10 คนทีอ๋อรับได้กี่คนนะ60แต่มีอยู่3โอเคหมุนไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือถึงยังจุดพักเหรอโอ้โหมีอีกอ่ะโอ้โหอันนี้อะไรกลไกนาฬิกาเฮ้ยดังพอดีเลยขึ้นไปเร็วไม่ทันหรอกแต่เราอยู่ใกล้มากแล้วเราเสียงมันดังมากเลยอยู่บนเนี้ยอ๋อนี่ไงระฆังมาดูระฆังก่อนนี่อันนี้คือระฆังที่นี่เขาบอกว่ามีเท่าไหร่49 ใบเป็นใบจิ๋วๆด้วยแล้วเราไม่ทันเลยเมื่อกี้เดินมานิดเดียวได้ดูแล้วของสดๆโอเคสวยว้าโอ้โหแล้วตะโกนพร้อมกันว่าวิลสันและทั้งหมดที่คุณเห็นด้านหลังนี้ครับเป็นของปลอมทั้งหมดเลยฮะเป็นเมืองปลอมทุกคนดูนะว่าเนี่ยเห็นป่ะเราดูยังไงก็เมืองเก่าอ่ะแต่คือทั้งหมดนี้ถูกสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะอายุไม่ถึง100 ปีสร้างให้เหมือนเดิมทุกอย่าง
หลังจากสงครามโลกทุกคนโอ้โหส่วนนี้คือโบสถ์เซนต์มาร์ตินนะโบสถ์ที่ทุกคนเห็นอยู่นี่นะครับก็สร้างใหม่นะทุกคนมันสุดไหมคือของเดิมเนี่ยครับถูกถล่มพังไปหมดแล้วเหมือนกันแต่อันเนี้ยก็คือถูกสร้างขึ้นใหม่ตามแบบเดิมเลยสไตล์โกธิกทุกระเบียดนิ้วโอ้โหเวอร์สุดและอย่างที่เราบอกไปนะครับว่าจุดที่เราอยู่ตรงเนี้ยก็คือหอคอยที่เขาใช้โยนน้องเหมียวนี่แต่ทุกคนดูความสูงแบบทุกคนดูความสูงคือโอ้โหแล้วแมวน้องโอ้โหมันไม่รอดอยู่แล้วอะแต่ว่าในบันทึกที่เขาเล่าเขาบอกว่าไอ้วันที่เลิกพิธีประเพณีเนี้ยครั้งสุดท้ายที่โยนคือน้องแมวตัวสุดท้ายไม่ตุยนะฮะในบันทึกเขียนอย่างนั้นนะบอกว่าไม่ตุยก็คือตกลงไปปุ๊บไม่ตุยแล้ววิ่งหนีไปได้หลังจากนั้นเขาก็เลยเลิกซึ่งมันก็ไม่เหมาะกับปัจจุบันอยู่แล้วแหละปัจจุบันคนก็เลี้ยงแมวเนาะแบบเยอะแยะเพราะฉะนั้นไม่โอเคเท่าไหร่ฟังแล้วแบบสะเทือนใจแบบโอ้โหนี่ก็คือเดินทะลุมาโอ้ยนี่เมืองก็คึกคักเหมือนกันนะใครบอกว่าเป็นเมืองเงียบๆคนเยอะนะเนี่ยบนนี้นะครับค่าขึ้นมา2ยูโรแต่ว่าต้องเข้ามิวเซียมก่อนนะคือจ่ายค่ามิวเซียมก่อนนะครับแล้วก็ค่อยเพิ่มอีก2ยูโรเพื่อขึ้นมาบนนี้231ขั้นไม่เหนื่อยมากนะครับแต่เหนื่อยอยู่ แต่สวยจริงฮะคุณได้เห็นวิวเมืองจากมุมสูงนะครับสุดยอดดังอีกแล้วเฮ้ยเราดูได้ไหมไม่ได้แล้วใช่ไหมกลับไปไม่ได้ไม่ทันหรอกมันสูงฟังเพลงไปหรืออันนี้คืออันที่มันเพลงมากกว่าเพราะเมื่อกี้มันสั้นกว่าปะ ใช่ถ้า1 ชั่วโมงน่าจะ3 โล น่าจะเป็น1 ชั่วโมง15 นาทีครึ่งชั่วโมง45แล้วอะไรอย่างนี้ป่ะโอ้โหเป็นเพลงเลยมีเมโลดี้อันนี้ระฆังโบสถ์ใช่อันนี้ระฆังจากโบสถ์อยู่นู่นฮะหอคอยโบสถ์เนี่ยคือสูงที่สุดของเมืองนะครับส่วนไอ้ตรงหอคอยแมวเนี่ยรองลงมาเราเรียกว่าหอคอยแมวแล้วเหรอใช่เขาเรียกว่าหอคอยโยนแมวชื่อโหดร้ายอยู่มาดูแมปดิเขียนว่าอะไรบ้างหรือเปล่า Wood Cemetery Spoil Bank Cemetery Bedford House Cemetery คือมีแต่สุสานไงเหรอนี่หันมาอีกฝั่งหนึ่ง Marble Cove Cemetery Sanctuary Wood Cemetery Wood Crater Cemetery คือที่นี่สุสานเยอะมากคือมายืนดูว่าทึ่งเหมือนกันนะว่าแบบเราสามารถสร้างเมืองเก่าเมืองยุคกลางขึ้นมาทั้งเมืองได้เลยทั้งที่อายุจริงเขาไม่ได้ถึง100 ปีโอ้แล้วเวลาเราเห็นบางทีเราเห็นพวกเมืองที่เขาสร้างจำลองใช่ป่ะเราจะรู้สึกว่าโอเคอันนี้ไม่ใช่ของจริงถูกป่ะแต่ที่เนี่ยมาเราจะรู้สึกเลยว่ามันก็เมืองเก่ามันก็เหมือนเดิมแต่มันแบบไม่ใช่ครับมันคือของใหม่ที่สร้างหมดเลยทั้งเมืองสุดยอดน่ารักมากเนาะเป็นดอกป๊อปปี้โอเคจริงๆมิวเซียมเนี่ยมันมีอีกส่วนหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะอีเปอร์มิวเซียมใช่เป็นเกี่ยวกับเมืองนี้เกี่ยวกับเมืองโดยเฉพาะน่าจะเป็นพวกเมืองพวกกับมันพังไปตรงไหนเขาสร้างใหม่ยังไงน่าจะเป็นประมาณนั้นปะน่าจะเนาะแต่เนี่ยเราไปดูเรื่องของสงครามนะครับที่ทำให้เมืองนี้เละเทะแล้วสร้างใหม่ก็คืออันนี้ไปดูเรื่องอดีตแต่ตรงอีเปอร์อาจจะเป็นดูฟิวเจอร์ว่าเราสร้างปัจจุบันได้ยังไงอะไรอย่างนี้ทุกคนน่าสนใจมากคือที่เนี่ยเขามีเนี่ยครับแอปพลิเคชันชื่อว่า In Flanders Field คืออันเนี้ยมันจะมีรูทให้เราตามรอยสงครามโลกครั้งที่1ด้วยคือระหว่างเดินมันจะแบบเราจะสามารถที่จะดูได้เหมือนใช่ใช่ยังไงใช่ป่ะใช่เป็นแบบเราดูได้เลยว่าอดีตตรงไหนแบบสร้างใหม่ยังไงเขาบอกว่าอันนี้โครทฮอลรีบิวนะครับบีฟรายในปี1934
โหแล้วเขาก็จะมีภาพของเดิมให้ดูเลยนะว่าแบบเนี่ยมันมีเท่านี้นี่โค้ดฮอลเหลือเท่านี้นี่ในรูปนี่เนี่ยโอ้แล้วเราดูได้หมดเลยมีดฮอลเซนต์มาร์ตินเชิร์ชมีให้ดูอย่างนี้เลยโหแล้วเราก็สามารถแบบเดินไปที่หนึ่งแล้วก็ดูของตอนพังอันนี้1919ยังไม่สร้างคือเป็นซากอะเมืองนี้คือเป็นซากเลยนะทุกคนโหมันเป็นไม่มีอะไรเลยอะไม่นี่อันนี้โค้ดฮอลแน่นอนโหมันไม่เหลืออะไรเลยจริงๆอะแล้วมันแบบแล้วภาพที่ทุกคนเห็นตอนเนี้ย มันแบบมันเกินจินตนาการมากเลยนะว่าแบบโอ้โหมันเอากลับมาได้หมดเลยอะเนี่ยทุกคนก็คืออันนี้คือไอ้เจ้าแมวที่เป็นน่าจะใช่ตัวนี้เนาะที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนี้นะครับนี่ผ้าพันคอลายป๊อปปี้แมกเนตเนี่ยอันนี้เป็นตอนที่เขาเรียกคนมาเป็นทหารปะบริสตันเนี่ยJoin your country and me อันนี้นี่ I want you for US Army เนี่ยทุกอย่างเป็นดอกป๊อปปี้หมดอ๋ออันนี้ไงที่เขาซื้อไปไว้อะไรกันเนี่ยมีหนังสือด้วยนะครับอินเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องแมวไอแมวตัวเนี้ยแมวดำที่เป็นสัญลักษณ์ สร้อยป๊อปปี้มาเดี๋ยวใส่พวกนี้ โอ้สวยอ่ะ ใช่ จริงๆถ้าเราดูดีเทลอ่ะมันก็เก่านะแต่มันอาจจะไม่เก่าขนาดนั้นนี่เขามีการรีโนเวทด้วยนะฮะโอเคครับนี่คือโบสถ์เซนต์มาร์ตินนะฮะที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้ฮะอย่างที่บอกไปครับว่านี่คือสร้างใหม่นะครับเขาบอกว่ามันเหมือนแบบโบสถ์ที่ฟื้นคืนชีพกลับมาใหม่การสร้างนี่คือ copy paste เลยนะแบบเขาบอก copy paste ของเดิมแบบสร้างขึ้นมาใหม่หมดเลยนะฮะเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันถ้าเขายังไม่ปิดนะแต่คือแบบเจ๋งมากอะสร้างแบบ copy paste มาได้ยังไงมากันอีกหนึ่งสถานที่สำคัญของเมืองนะครับอันนี้ถูกสร้างขึ้นใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่1เหมือนกันนะฮะนี่คือมหาวิหารเซนต์มาร์ตินครับวิหารนี้เนี่ยก็สร้างขึ้นเพื่ออุทิศให้กับนักบุญมาร์ตินแห่งตูนะครับซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในนักบุญที่สำคัญมากในยุคกลางของคริสตศาสนานะฮะตัววิหารดั้งเดิมเนี่ยครับถูกสร้างขึ้นมาตั้งแต่ช่วงศตวรรษที่13-14เป็นสถาปัตยกรรมแบบกอธิกแท้ๆนะครับทั้งเพดานโค้งสูงซุ้มประตูแหลมรวมถึงหอคอยที่สูงเด่นมากเกือบ100 เมตรเนี่ยนะฮะเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสิ่งก่อสร้างที่สูงที่สุดของภูมิภาคเลยนะครับแต่พอเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยครับฝั่งเยอรมนีครับก็โจมตีเมืองนี้หนักมากใช้ปืนใหญ่ยิงต่อเนื่องจนวิหารนะครับแทบไม่เหลืออะไรเลยครับนอกจากซากหลังจบสงครามนะครับเมืองนี้ก็สร้างทุกอย่างกลับขึ้นมาใหม่หมดครับรวมถึงมหาวิหารแห่งนี้ด้วยครับก็ถูกสร้างขึ้นมาเหมือนเดิมเป๊ะเลยนะโดยพยายามทำให้เหมือนต้นฉบับมากที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นั่นเองผมเข้ามาผมขนลุกเลยคือท่านไม่ได้บอกว่านี่คือโบสถ์ที่ถูกสร้างมาใหม่นะในตอนหลังนี้ผมก็เชื่อว่านี่น่าจะเป็นโบสถ์อายุหลายร้อยปีนะครับทุกคนดูการสร้างcopy paste มาสุดยอดอึ้งจริงสวยด้วยอึ้งไปเลย เป็นไงครับดีสวยแบบ แล้วพอบอกว่าสร้างมาเมื่อแบบ สร้างใหม่ มันเป็นโบสถ์ที่สร้างใหม่ copy paste ของเก่ายิ่งอึ้งผมเปิดรูปตอนมันพังให้ดูอีกรอบหนึ่งฮะนี่แล้วทุกคนลองเทียบกันดูครับว่าแบบโหเก่งจัดคือไอ้สร้างใหม่แล้วไม่แปลกใจหรอกพูดตรงๆนะแต่สร้างให้มันเหมือนเดิมแล้วมันมีกลิ่นอายของความแบบเป็นเนื้อออกมาเป็นยุคกลางเป็นอะไรต่างๆนานาที่มันยังคงอยู่ทำได้ยังไงนี่ครับเซนต์มาร์ติน
เนี่ยทุกคนหลังเนี้ยสร้างใหม่เลย ซึ่งทำโครงเดิมไว้ด้วยนะ โครงแบบบ้านเก่าอะอาคารเก่า เห็นปะอยากรู้ว่าตอนเสร็จมันจะดูเก่าไหมอยากรู้มาก ต่อไปเราจะไปจริงๆแล้วเบลเยียมอะอย่างหนึ่งที่ผมชอบในเบลเยียมมากคือเบียร์ที่นี่อร่อยครับ แต่ว่าอันนี้มันจะไม่ได้แบบไปมั่วๆนะ มันมีความเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ในยุคที่อีเปอร์สงครามโลกครั้งที่1นะครับเราจะไปสถานที่อย่างหนึ่งกันไปเหมือนเขาจะเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ตช่วงเย็นนะฮะวัยรุ่นเยอะนะเนี่ยเท่าที่สังเกต คนออกมาเดินเต็มเลยอุ้ยน่ารักอะตุ้งตือลึงตุงตุงตือลึงตึงดูสิในคริสต์มาสมาร์เก็ตปกติมันจะรวมๆกันอย่างเงี้ยนี่อีเปอร์วินเทอร์บาร์เนี่ยแล้วเขาก็มายืนดื่มกันเอาท์ดอร์แบบนี้นี่มันผับชัดๆดูดิคือคนเยอะแล้ว แบบแน่นอ่ะ4:46ทุกคนแน่นอ่ะแล้วเปิดเพลงอ่ะโอ้โหปาร์ตี้อ่ะมีแต่เด็กใช่มีแต่เด็กวัยรุ่นเหมือนวัยรุ่นทั้งเมืองมารวมตรงเนี้ยทุกคนครับและข้างหน้าเราคือเมนินเกตนะครับสถานที่ที่สลักชื่อทหารฝ่ายจากเครือจักรภพอีกประมาณ 50,000 ชื่ออยู่ที่นี่ที่เห็นตรงนี้ครับเป็นอีกหนึ่งอนุสรณ์สถานสงครามที่สำคัญสุดๆของเมืองอีเปอร์ครับทุกคนรู้จักกันในชื่อว่าเมนินเกตนั่นเองที่นี่ถูกสร้างขึ้นเพื่อรำลึกถึงทหารที่หายสาบสูญหรือว่าไม่มีหลุมศพที่แน่นอนนะครับบนผนังของประตูครับจะสลักชื่อทหารกว่า 54,000 นายจากออสเตรเลียแคนาดาอินเดียแอฟริกาใต้ไปจนถึงสหราชอาณาจักรนะครับแต่ถ้าในภายหลังนะครับพบร่างของทหารคนไหนครับที่มีรายชื่ออยู่ที่นี่อยู่แล้วเนี่ยนะชื่อของเขานะครับจะถูกลบออกจากเมนินเกตครับและเขาเนี่ยก็จะทำพิธีฝังร่างให้สมเกียรติครับเป็นเหมือนกับสัญลักษณ์ว่าเขาได้กลับบ้านแล้วนะโดยตำแหน่งของเมนินเกตเนี่ยนะครับไม่ได้เลือกแบบสุ่มเลยนะตรงนี้คือเส้นทางที่ทหารหลายแสนคนเคยเดินมุ่งหน้าไปยังแนวรบครับและในบรรดาคนที่เดินผ่านตรงนี้ครับก็มีอีกมากมายที่ไม่มีโอกาสได้กลับมาโดยอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญครับคือพิธีการ last post นั่นเองนะฮะพิธีนี้ครับจัดขึ้นตอน 2 ทุ่มตรงทุกวันเลยนะฮะ last post เนี่ยนะครับเป็นเสียงแตรครับที่ใช้ประกาศสิ้นสุดวันในกองทัพครับแต่ที่เมนินเกตเนี่ยนะครับเสียงแตรนี้คือการทำความเคารพเพื่อบอกว่าหน้าที่ของเหล่าทหารผู้เสียสละได้สิ้นสุดลงแล้วครับและพิธีนี้ครับก็จัดต่อเนื่องกันมายาวนานเกือบ100 ปีแล้วด้วยนะครับนี่ก็เลยเป็นเหตุผลครับว่าทำไมถึงมีคนเนี่ยมารอดูที่หน้างานเยอะขนาดนี้ทุกวันเมนินเกตนะครับเป็น UNESCO World Heritage Site อุ้ยเพิ่งรู้นะครับว่าเป็นยูเนสโกด้วยเนี่ยทุกคนเหมือนที่เราเล่าอะครับว่าที่เนี่ยเขาเขียนชื่อนะครับทหารใช่ไหมที่หาร่างไม่เจอนะครับซึ่งเขาก็คาดเดานะว่าก็น่าจะอยู่ใต้เมืองนี่แหละเพราะว่ามันเป็นโคลนมันดูดลงไปหมดใช่ตอนแรกจะมาเขียนที่นี่หมดเลยครับแต่ปรากฏว่าเขียนไม่พอคือเขียนอะมันจนหมดกำแพงแล้วอะมันก็ใส่ชื่อไม่ครบสุดท้ายครับชื่อที่เหลือก็เลยไปอยู่ที่ไทคอสที่เราไปที่แรกสุดนั่นก็คือชื่อที่เหลือจากที่นี่ครับก็เลยไปอยู่ตรงนู้นส่วนตรงเนี้ยมันก็คือชื่อทหารนะครับเต็มกำแพงทั้งหมดเลยมันขึ้นไปข้างบนได้อีกนะแล้วก็เนี่ยครับทุกคนก็จะเอาดอกไม้มาเขาเรียกว่ามาไว้อาลัยนะครับให้กับทหารเนี่ยวางกันเต็มเลยอะเยอะมากบางอันแปะรูปด้วยนะครับเขียนชื่อน่าจะเป็นญาติพี่น้องอารมณ์แบบลูกหลานอะไรเงี้ยอันนี้ผมเดาอันนี้คือเพื่อขอบคุณแล้วดอกป๊อปปี้ก็เป็นสัญลักษณ์นะครับที่ทุกคนใช้ตอนนี้เราขึ้นมาบนกำแพงเมืองนะครับแล้วท้องฟ้าก็เป็นสีชมพูโอ้โหกำแพงทุกคนแล้วกำแพงตรงเนี้ยทั้งกำแพงสลักชื่อหมดเลยนะทุกด้านทุกมุมทุกเหลี่ยมก็ยังไม่พอนะครับกับรายชื่อทหาร
แล้วเขาบอกว่า2 ทุ่มอะครับทุก2 ทุ่มจะมีพิธีเขาเรียกว่าอะไรอะเหมือนการเป่าแตรเพื่อเป็นการสดุดีไว้อาลัยให้กับทหารทั้งหมดครับเขาเรียกว่า last post ซึ่งเขาบอกว่าเนี่ยเป่ามาเป็น100 ปีแล้วมั้งไม่รู้อะแบบแล้วเขาจะเป่าทุกวันนะครับอันนี้ที่อ่านข้อมูลมานะซึ่งวันนี้เราจะพยายามอยู่ให้ถึง2 ทุ่มเพื่อมาดูโอเคเราจะเดินไปอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองนะครับซึ่งที่นั่นก็เป็นร้านเบียร์นี่แหละแต่ว่ามันเมื่อก่อนเนี่ยทหารอังกฤษเขาใช้ที่นั่นเป็นสำนักพิมพ์ลับใต้กำแพงเมืองกัน ทางนี้เหรอ ใช่จ้ะ แน่นอนนะครับว่ามาเบลเยียมทั้งทีครับหนึ่งในของขึ้นชื่อก็คือเบียร์ฮะถ้าพูดถึงเมืองอีเปอร์นะครับในอดีตที่นี่เคยคึกคักมากๆนะครับตั้งแต่ช่วงกลางศตวรรษที่ 17 เมืองนี้เนี่ยนะครับมีโรงเบียร์แล้วก็โรงกลั่นรวมกันเกือบ 30 แห่งเลยนะแต่พอหลังสงครามโลกครั้งที่1ครับก็มีโรงเบียร์เพียงไม่กี่ที่เท่านั้นนะครับที่กลับมาเปิดกิจการได้อีกครั้งหนึ่งจนครั้งสุดท้ายครับในปี 1976 ครับโรงเบียร์แห่งสุดท้ายของเมืองเนี่ยก็ต้องปิดตัวลงไปมาวันนี้ครับเราจะพาทุกคนมาที่โรงเบียร์แห่งแรกที่กลับมาเปิดใหม่ในเมืองอีเปอร์หลังจากหายไปนานหลาย10 ปีครับที่นี่คือโรงเบียร์คาเซมัตเตนนะครับความพิเศษครับคือโรงเบียร์นี้เนี่ยนะครับไม่ได้ตั้งอยู่บนพื้นดินธรรมดานะครับแต่มันอยู่ในบังเกอร์ใต้กำแพงเมืองเป็นอุโมงค์เก่าแก่ที่สร้างขึ้นตั้งแต่ปี 1680 ครับเดิมทีเนี่ยนะครับใช้เป็นคลังเก็บกระสุนแล้วก็อุปกรณ์ทางทหารฮะพอถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่1ครับกองทัพอังกฤษเนี่ยก็เข้ามาดัดแปลงสถานที่แห่งนี้ครับให้เป็นทั้งที่บัญชาการที่พักกำลังและโรงพยาบาลสนามแถมยังใช้เป็นที่ตีพิมพ์นะครับนิตยสารเสียดสีชื่อ The Viper Time ครับซึ่งชื่อนี้ครับก็ถูกเอามาตั้งเป็นชื่อเบียร์ของที่นี่ด้วยนะซึ่งคำว่า Viper เนี่ยนะครับเป็นชื่อเล่นที่ทหารอังกฤษนะครับใช้เรียกเมืองอีเปอร์ในตอนนั้นครับเพราะว่าเขาเนี่ยออกเสียงอีเปอร์ไม่ถูกนั่นเองนะโอเคที่นี่คือเขาเรียกว่าเป็นอุโมงค์ใต้กำแพงเมืองนะครับซึ่งสมัยก่อนเนี่ยมันใช้เป็นคลังกระสุนแล้วก็ที่นอนทหารนะฮะแต่ว่าช่วงสงครามโลกครั้งที่1เนี่ยที่นี่มันคือสำนักพิมพ์หนังสือพิมพ์ลับของทหารอังกฤษนะครับที่เขาเนี่ยไม่รู้เปิดหรือเปล่าอ๋อมันปิดชั่วคราวเหรอ ชั่วคราว แต่ว่าย้ายไปอีกจุดหนึ่งถ้าเกิด ใช่ อ๋อ ก็คือเดินไปอีก โอเคอ๋อก็คือไอ้จุดแรกที่ตอนแรกพี่จะไปแหละ ใช่ซึ่งปิด ครับคือกำแพงเมืองเนี่ยมันจะมีอุโมงค์ข้างใต้ด้วยนะเราสามารถที่จะทะลุได้ซึ่งสำนักพิมพ์ลับเนี่ยก็อยู่ตรงนี้แล้วก็ทุกวันนี้ก็ทำเป็นโรงเบียร์ใช่ไหมแต่ไม่รู้วันนี้เปิดไว้สรุปเดี๋ยวเราเดินไปดูกันก่อนนะฮะคือตัวโรงเบียร์ที่เป็นทัวร์เปิดวันเสาร์วันเดียวแต่ไอ้ร้านที่นั่งได้ไม่แน่ใจว่าเปิดหรือเปล่าเจอม้า1 ตัวแล้วเกี่ยวอะไร มีข้อมูลเขียนอีกแล้วครับทุกคนคือเนี้ยผมอ่านอยู่ใช่ไหมว่าไอหัวม้าเนี่ยมันเกี่ยวอะไรกับพื้นที่ตรงนี้แล้วเขาก็มีป้ายนะครับบอกข้อมูลอยู่ก็เลยแบบหาข้อมูลมันคือ wooden horse นะครับคือม้าไม้แต่มันเป็นเครื่องทรมานทหารนะครับคือชื่อสถานที่เนี้ยมีที่มาจากเครื่องลงโทษทหารในยุคศตวรรษที่ 17-18 จะถูกสั่งให้ไปขี่ม้าไม้ความโหดคือมันเป็นแบบคานไม้ทรง3 เหลี่ยมยอดแหลมอะแล้วเราก็ต้องนั่งค่อมลงไปออกมาแล้วมันก็เจ็บใช่ไหมแล้วโอ้เขาบอกถ้าจะเพิ่มความเจ็บคือจะเอาตุ้มน้ำหนักครับปืนคาบศิลามาผูกถ่วงขาไว้อ๋อแต่ปัจจุบันนี้เป็นโรงเบียร์ไปแล้วฮะโอเคเข้าใจแล้วเก็ตและแน่นอนครับนี่คือสถานที่ที่ทหารอังกฤษนะครับใช้เป็นสำนักพิมพ์ลับนะครับและที่นี่ก็เปิดแค่วันเสาร์เท่านั้นโอ้โห เสาก็คือต้องจองมาด้วยนะ by appointment มาเองไม่ได้ ใช่ต้องจอง คือข้างในก็จะเป็นโรงเบียร์นะครับที่ใช้ผลิตเบียร์ประจำเมืองนี้แต่เดี๋ยวเราไปกินร้านอื่นได้เพราะว่าร้านอื่นมีขายเหมือนกันและนี่ก็คือคาสมาเทลกลับมาตรงเมนินเกตนะครับจะหาร้านแถวนี้นั่งเนาะแล้วก็ตามรอยประวัติศาสตร์นิดนึงนะครับนี่มันมีเบียร์บาร์พอดีคือเราจะต้องกินอะไรที่มันเป็นออริจินอลของที่นี่ฮะคือเมื่อกี้เอิญถามเขาว่าแบบเฮ้ย recommend ให้ตัวหนึ่งแล้วเขาก็ recommend อันหนึ่งมาใช่ไหม ใช่ ชื่อเซนต์เบอร์นาร์ดเนี่ยแต่ประเด็นเลยคือเขาถามว่าร้านนี้มันเป็นซิกเนเจอร์ของเมืองนี้ไหม ใช่ เขาบอกว่าไม่ใช่มันคือไอไวเปอร์ไทม์ Viper Time ซึ่งมันหาซื้อได้ทั่วไป หาซื้อได้ทั่วไปตามถนน ไม่ใช่แต่ประเด็นคือก็
กูมาจากที่อื่นไง คือสำหรับเขาอ่ะมันซื้อทั่วไปจริงแต่ว่าเรามาจากที่อื่นเนี่ยเราก็อยากลองนั่นแหละอ่ะ อันนี้ก็คือเขาบอกว่าเป็น his favorite ก็คือเขาชอบก็เลยแนะนำตัวนี้มา แต่ว่า ซื้ม ก่อนอื่นขอถ่ายรูปก่อนขอ โอเค ชิม อันนี้ของเราก็มาจากเมืองในเบลเยียมเหมือนกัน ใช่ เป็นเบียร์เบลเยียม ก็จัดอยู่ในเครื่องดื่มที่ดื่มง่ายนะฮะอันนี้ไม่รู้จริงเหรอเขาบอกมีสมุนไพรศักดิ์สิทธิ์4ชนิดด้วยของเขาไม่รู้อ่านมา อันนี้ก็ดื่มง่ายมากๆมาก ของดีฮะและนี่คือตำนานครับว่าไวเปอร์ไทม์จากหนังสือพิมพ์ทหารสู่ชื่อเครื่องดื่มประจำเมืองนี้ครับตอนนี้ทุ่มครึ่งนะครับคึกคักมากโอ้โหนี่คึกคักกว่าเมืองกว่าริวอีกที่เราอยู่อะแบบอะไรวะเนี่ยตอนแรกเราคิดว่าจะไม่มีคนนะครับมีคนมารอเต็มเลยอ่ะนี่ขนาดเราเดินมาก่อนเวลาแล้วนะเนี่ย 20 นาทีแล้วเนี่ยก่อน มีคนมารอดูแปลว่ามีคนมารอดูอย่างนี้ทุกวันเหรอคนรอเยอะมากได้ยังครับ อีก 3 นาทีค่ะ2 ทุ่มถ้าเป๊ะนะ มาดูกันว่าเขาจะเป๊ะไหมแต่คิดว่าเป๊ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องของ เฮ้ยเปิดไฟแล้ว มีไฟด้วย มาดูกันครับLadies and gentlemen, dames and herren, on behalf of the Last Post Association, we wish you welcome on this daily ceremony. It is a remembrance ceremony, so may we ask you to remain silent and not to applaud during or after the ceremony. Thank you.ก็ตรงเวลาเป๊ะเนาะก่อน2 ทุ่มปุ๊บประมาณทุ่ม59เนี่ยเขาก็มายืนสแตนบายแล้วนะครับก็มีคนมาเป่าแตร4 คนเขาก็เป่าเสร็จปุ๊บก็มีคนมากล่าวแบบ ตัวแทนน่าจะ เออ เรื่องแบบว่า เราจะ เมื่อกี้ที่มียืนนิ่ง1 นาทีด้วย มีไว้อะไรเพราะเรามี respect แล้วก็มีการแบบว่าพูดถึงว่าเราจะจดจำพวกเขาตลอดไปอะไรประมาณนี้แล้วก็มีการไปวางพวงดอกป๊อปปี้นะครับด้านใน มันก็เหมือนเป็นตัวแทนแต่ละครอบครัวหรืออะไรไม่รู้แบบ ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่แล้วที่ขนลุกสุดคือจังหวะที่เขาเริ่มอะครับทุกคนเงียบกันโดยไม่ได้ตั้งหมายทุกคน อยู่ดีๆทุกคนก็เงียบ เงียบกริบเนี่ยทุกคนเห็นในบรรยากาศตอนเนี้ยมีไฟด้วย มาดูกันครับเงียบจากเสียงดังเงียบแล้วพอจบปุ๊บดังใหม่นะครับเหมือนเดิมนั่นแหละฮะตอนนี้ถนนตรงเนี้ยครับเป็นคริสต์มาสมาร์เก็ตพอดีฮะและคริสต์มาสมาร์เก็ตเมืองเนี้ยอะไรไม่รู้ปาร์ตี้มาก ปาร์ตี้สุดๆคือจริงๆต้องบอกว่าเมื่อวานเรานอนที่ฝรั่งเศสนะครับแต่พอเราข้ามมาเบลเยียม
คนละฟีลอ่ะ โอ้โห คือคักมาก มีไฟ มีตื้ด เนี่ยแล้วข้างหน้าเรานี่คือแบบโอ้โห ขนาดหมายังออกมาปาร์ตี้กันอะเมื่อกี้ถาม AI เขาบอกว่าอาจจะเป็นขบวนพาเหรดเขาบอกว่าอะไรอะ เขาบอกว่ามีซานตาคลอสมาในปารีสก็ อ๋อเป็นคริสต์มาส ใช่ ถ้ามีวันนี้พอดี ใช่ เหมือนต่างคนต่างมาป่ะ เป็นแล้วแต่องค์กรแล้วแต่กลุ่มอะไรอย่างงี้ป่ะ แบบเหมือนชาวเมืองก็ทำกันเองอะใช่ไหม มีตุ๊กตาตันใต้อันหนึ่งฮะตอนแรกว่าจะตัดจบนะฮะ เดินมา เจอขบวนพาเหรดสรุปคือมันเป็นของคริสต์มาสนะครับแล้วบังเอิญมีวันนี้พอดีเลย จริงๆเขาบอกว่าปกติมันมีเขาชอบจัดวันเสาร์มั้งแต่เหมือนวันนี้มันคงมีวันศุกร์มั้งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน คนเยอะมาก เยอะมากเด็กๆเยอะมาก แล้วก็คนที่มาเดินพาเหรดเยอะมากแบบทั้งเด็กเล็กเด็กโตผู้ใหญ่ ใช่ ม้า มีม้าด้วยนะฮะแล้วก็ตอนนี้เราจะเดินทางไปจริงๆแล้วโอเคนะครับ เดี๋ยวมาสรุปให้ฟังอีกรอบหนึ่งแต่วันนี้เราจะออกเดินทางจากอีเปอร์แล้วฮะไปเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ผมกลับมาถึงโรงแรมแล้วนะฮะต้องบอกว่านี่คือเรื่องราวนะครับร่องรอยแห่งประวัติศาสตร์นะครับตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่1เนาะทุกคนก็จะได้เห็นประวัติศาสตร์ของเมืองอีเปอร์นะครับซึ่งอีเปอร์เนี่ยก็อยู่ในประเทศเบลเยียมนะครับแล้วก็อย่างที่ทุกคนเห็นนะว่ามีประเพณีโยนแมวนะครับซึ่งเป็นประเพณีที่ค่อนข้างโหดร้ายเนาะแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยก็ล้มเลิกประเพณีนี้ไปนะครับจนกระทั่งสงครามโลกครั้งที่1เกิดขึ้นครับอีเปอร์ก็เป็นสมรภูมิสำคัญเนาะที่เขารบกันแล้วก็สุดท้ายเนี่ยทั้งเมืองราบเป็นหน้ากองครับมีคนเสียชีวิตสูญหายราวๆ 500,000 ถึง 1 ล้านคนซึ่งเยอะมากนะครับแล้วก็หลายๆร่างนะครับจมอยู่ใต้เมืองนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นโคลนไงนะฮะแล้วเราก็หายกลับไปนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะว่าสุดท้ายนะครับเหล่าทหารนะครับที่ไปรบในตอนนั้นเนี่ยก็ไปอยู่ที่สุสานนะครับที่เราพาไปดูบ้างนะครับไปอยู่ในพื้นที่สลักชื่อตรงเมนินเกตบ้างแล้วเราก็จะเห็นแล้วว่าต้นกำเนิดดอกป๊อปปี้ครับก็ลิงก์มาอีกนะเพราะว่าคุณหมอเนี่ยแมคเครเนี่ยเขาก็แต่งกลอนขึ้นมาดอกป๊อปปี้ก็ดังไปทั่วโลกนะแล้วก็ถูกใช้เป็นสัญลักษณ์นะครับแล้วก็นั่นครับลิงก์กลับมาที่เมืองก็ถูกสร้างใหม่แบบก๊อปปี้เพสจากของเดิมเลยแต่ไม่ใช่เมืองออริจินอลนะครับเป็นเมืองที่เพิ่งถูกสร้างใหม่มาเมื่อไม่นานนี่แหละฮะและนี่ก็คือความสุดยอดของเมืองนี้ครับแล้วที่สำคัญวันนี้เราไปมีพาเลทเฉยนะอันนี้ผมก็งงๆเหมือนกันนะว่าก็ไม่ได้อยู่ในคอนเทนต์ที่จะไปถ่ายนะแต่ว่ามันมีก็ไปดูแล้วก็ไปดูวิธี last post นะครับก็ต้องบอกว่าวิธีนี้เนี่ยโอ้ยคนเขา respect กันมากนะครับ2 ทุ่มเงียบหมดแล้วมีแบบนี้ทุกวันนะครับและนี่คือเรื่องราวของประวัติศาสตร์นะครับเมืองอีเปอร์ครับเมืองที่เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์ที่เราคนไทยและคนเอเชียอาจจะยังไม่คุ้นเคยเท่าไหร่แต่ถ้าใครมีโอกาสผมแนะนำให้คุณลองไปดูครับแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยให้เราด้วยนะฮะต้องสมัครเมมเบอร์ได้ครับไปนอนดีกว่าบ๊ายบายและตอนนี้นะครับถ้าใครกำลังดูใน YouTube อยู่นะครับเรามี Membership นะครับเปิดให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาสมัครกันแล้วนะเดือนละประมาณ80 บาทครับคุณจะได้รับเป็นอีโมจิพิเศษที่ใช้ได้เฉพาะสมาชิกและมี Loyalty Badge นะครับซึ่งเป็นชาวบ้านวิลสันนะครับซึ่งแต่ละอันนะครับจะไม่เหมือนกันนะก็จะบอกว่าคุณเป็นผู้สนับสนุนเรามาแล้วกี่เดือนนะครับและเดี๋ยวในอนาคตครับเราอาจจะมีคอนเทนต์พิเศษนะครับสำหรับ Member ด้วยครับก็รอติดตามกันนะเพราะฉะนั้นนะครับใครอยากสนับสนุนเรากับทีมงานครับไปกดสมัครเลย